ใส่ดามปืนล้างrấtดามมาใส่ดามตัวล็อกแม็กปึ๊บกดไปเข็มล็อกแม็กเข็มปึ๊บเห็นรูไหมอันนี้แยงเข้าไปในรูเข้าไปสุดแบนตัวเหล็กดันนี่ดันมาจนสุดมันจะลงล็อกนี่เองรอยประกอบลำสะพานไกลจับมันมานี่ส้มคาไปปึ๊บปึ๊บรูเบี่ยงหายนิดเดียวปึ๊บหักมาโอเคได้ดังนั้นคอนเนคเตอร์บ้านไม่ธรรมดาดึงมาเซ็ตเก็บข้าวปึ๊บตัวทอดต้องเอาข้างนี้ต้องเอาแค่เป็นบาร์กเนี่ยเข้าหาตัวถึงบาร์กเข้าหาตัวไปกวางกดตรงนี่เบากดลงนิดเดียวอันนี้ซอสเข้าทางหูกลางเสร็จปุ๊บทีนี้ก็จุดลันไกปึ๊บล็อกล็อกช่วงไปตัวล็อกแม็กเนี่ยกูพลาดมาแล้วนี่ต้องเข้าช่องนี้พลาดมาปึ๊บใช่เลยแล้วก็อันนี้ตัวนี้ไว้ที่ล่างลืมไปใส่อันนี้ก่อนล็อกบล็อกก่อนล็อกบล็อกกิ้งก่อน
างสไลด์ต้องใส่นี้ก่อนนะต้องใส่ไอ้นี้ก่อนข้างสไลด์เสียบคาไปข้างๆปึ๊บทีนี้สลักต้องซอดมาทางข้างหลังจับนี่ไว้ยกอีกทิศเสียบสลักเข้ามามือดันยกอีกทิศปุ๊บเรียบร้อยแล้วกล้องจุดนี้ดำทีนี้มาตัวนี้เข้มแต่งกันนวลช่วมคากับเฮาซิงทำของล็อกเข้าไปที่เดิมซับเองไปกดสปริงลงมาบุชชิงประกอบเข้าไปบุชชิงประกอบเข้าไปต่อสปริงก้าวไปต่อที่สไลด์นี้โอเคใส่ตัวเล็บนี้ก่อนเข้มวางมือกดปึ๊บคายวันนี้ปักแป้นคายวันนี้แล้วเซตทีนี้ของไก่ล็อตปึ๊บกาวไปแม็กมีสองด้านนี้ด้านเล็กปุ่มเล็กหัวมือด้านหน่อยฝาปิดท้ายปึ๊บหานิดนึงหานี้มันโอเคถอดแล้วนะ
มันจะใส่กาวเลยนะใส่กาวเลยนะ พอแล้ว สต็อปถอดแล้วถอดไปเมื่อไงถอดกูถอดแบบเดียว สมิธเหรอ